ยุ่งลูกอย่าไปยุ่งเดี๋ยวพี่โรจน์โกรธเคืองเสียงดีทุกคนตัวอย่าแอบตายดิหมูย่างข้าวเหนียวส้มโอครับมีคนแอบถ่ายเราสวนลิขสิทธิ์ขายดีแน่รู้เสียงข้าวเหนียวหมูย่างส้มโอครับบรรยากาศบนรถปล่อยอย่างนี้มีครั้งแรกต้องมีครั้งต่อไป